กราบสวัสดีครับพระธรรมวันที่6ตุลาคม2568ปัญจราชสูตรว่าด้วยพระราชาห้าพระองค์จากพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณ์เล่มที่15พระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายสคาทวรรคหน้าที่143ข้อที่123ปัญจราชสูตรว่าด้วยพระราชาห้าพระองค์เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถีสมัยนั้นพระราชาห้าพระองค์มีพระเจ้าประเสนที่โกศลเป็นประมุขผู้เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าได้รับบำเรออยู่มีคำถามเกิดขึ้นในระหว่างการสนทนากันว่าอะไรเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบรรดาพระราชาเหล่านั้นบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ารูปเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าเสียงเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ากลิ่นเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ารสเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าโผฏฐัพพะเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายในขณะนั้นพระราชาเหล่านั้นไม่อาจจะตกลงกันได้พระเจ้าประเสนที่โกศลจึงได้ตรัสกับพระราชาเหล่านั้นดังนี้ว่ามาเถิดท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลายพวกเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลถามข้อความนี้กับพระองค์พระองค์ทรงพยากรณ์แก่พวกเราอย่างไรพวกเราก็พึงจำคำพยากรณ์นั้นไว้อย่างนั้นพระราชาเหล่านั้นทรงรับพระดำรัสของพระเจ้าประเสนที่โกศลแล้วต่อมาพระราชาห้าพระองค์นั้นมีพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงเป็นประมุขเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วประทับนั่งณที่สมควรพระเจ้าประเสนที่โกศลได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายในที่นี้เป็นราชาทั้งห้าองค์เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าได้รับบำเรออยู่มีคำถามเกิดขึ้นในระหว่างการสนทนากันว่าอะไรเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ารูปเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าเสียงเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ากลิ่นเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ารสเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าโผฏฐัพพะเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายพระผู้มีพระภาคตรัสว่ามหาบพิตรที่สุดแห่งความพอใจนั่นแหละอาตมาภาพกล่าวว่าเป็นยอดในกามคุณห้ารูปเหล่าใดเป็นที่พอใจของคนบางคนรูปเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคนเขาพอใจมีความดำริเต็มรอบด้วยรูปเหล่าใดรูปอื่นจากรูปเหล่านั้นจะยิ่งกว่าหรือประณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนารูปเหล่านั้นเป็นรูปที่ดียิ่งสำหรับเขารูปเหล่านั้นเป็นรูปยอดเยี่ยมสำหรับเขามหาบพิตรเสียงเหล่าใดมหาบพิตร
กลิ่นเหล่าใด มหาบพิตรรสเหล่าใด มหาบพิตรโผฏฐัพพะเหล่าใด เป็นที่พอใจของคนบางคนโผฏฐัพพะเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคน เขาพอใจมีความดำริเต็มรอบด้วยโผฏฐัพพะเหล่าใดโผฏฐัพพะอื่นจากโผฏฐัพพะเหล่านั้นจะยิ่งกว่าหรือประณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนาโผฏฐัพพะเหล่านั้นเป็นโผฏฐัพพะที่ดียิ่งสำหรับเขาโผฏฐัพพะเหล่านั้นเป็นโผฏฐัพพะยอดเยี่ยมสำหรับเขาสมัยนั้นจันทนังคลิกะอุบาสกนั่งอยู่ในบริษัทนั้นลำดับนั้นจันทนังคลิกะอุบาสกลุกจากที่นั่งห่มผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมมือไปทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเหตุอย่างหนึ่งปรากฏแก่ข้าพระองค์ข้าแต่พระสุคตเหตุอย่างหนึ่งปรากฏแก่ข้าพระองค์พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจันคนังคลิกะเหตุนั้นจงปรากฏแก่ท่านเถิดลำดับนั้นจันทนังคลิกะอุบาสกได้สรรเสริญพระผู้มีพระภาคเฉพาะพระพักตร์ด้วยคาถาที่สมควรแก่เหตุดอกปทุมชื่อโกกนุบานในเวลาเช้ายังไม่สิ้นกลิ่นยังหอมอยู่ชั้นใดท่านจงดูพระอังคีรสผู้ไพโรจน์อยู่ดุจดวงอาทิตย์รุ่งโรจน์อยู่ในอากาศฉันนั้นลำดับนั้นพระราชา5 พระองค์นั้นทรงให้จันทนังคลิกะอุบาสกห่มผ้า5 ผืนทันใดนั้นจันทนังคลิกะอุบาสกก็ถวายให้พระผู้มีพระภาคทรงห่มผ้า5 ผืนเหล่านั้นปัญจราชสูตรที่2จบกราบอนุโมทนาสาธุครับธรรมะสวัสดีครับพระธรรมคุ้มครองรักษาท่านนะครับ